ถัดมานะครับเราก็มาดูคุณสมบัติของinverse matrix กันนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า A เนี่ยนะครับเป็น matrix ที่สามารถหา inverse ได้นะครับแล้วก็เราก็จะได้ว่า A inverse เนี่ยนะครับก็จะเป็น matrix ที่สามารถหา inverse ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ inverse ของ A inverse ก็คือตัว A นั่นเองนะครับอย่างตัวอย่างที่เราแสดงไปก่อนหน้านี้นะครับก็เห็นได้ชัดนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า A เป็น matrix ที่มี inverse นะครับแล้วก็ตัว C เนี่ยนะครับเป็นตัวเลขที่ไม่เท่ากับ0นะฮะ AC เนี่ยนะครับก็จะเป็น matrix ที่มี inverse เหมือนกันนะครับแล้วก็ inverse ของมันเนี่ยนะครับก็คือเป็น1/4คูณอยู่กับ A inverse นั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมานะครับถ้าเกิดว่า A กับ B นะครับเป็น matrix ที่มีผกผันนะครับสามารถหา inverse ได้นะครับแล้วก็เป็น matrix ที่มีขนาดเท่ากันเขาบอกว่า matrix A คูณ B นะครับก็จะเป็น matrix ที่มี inverse เหมือนกันนะครับแล้วก็ inverse ของ A คูณ B ก็จะเท่ากับ B inverse คูณอยู่กับ A inverse นะครับอันนี้จะต้องระวังนิดนึงด้วยนะครับว่าขนาดของ A กับขนาดของ B นะครับจะต้องเป็นมีขนาดที่สอดคล้องกันนะครับก็คือควรที่จะคูณกันได้นะครับแล้วก็พอทำการ inverse แล้วเรียบร้อยนะครับก็ยังคงสามารถที่จะมาคูณกันได้อยู่นะครับทีนี้ทฤษฎีถัดมานะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า A เป็น matrix ที่มี inverse นะครับ A transpose ก็จะมี inverse ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ inverse ของ A transpose เนี่ยนะครับก็คือเอา A inverse เนี่ยนะครับมา transpose นั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมานะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า A เป็น matrix ที่มี inverse นะครับ A กำลัง n ก็จะเป็น matrix ที่มี inverse ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ inverse ของมันเนี่ยนะครับก็คือเป็นเอา inverse ของ matrix n เนี่ยนะครับมายกกับกำลัง n นั่นเองนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าเขาให้สมการตัวนี้มานะครับโดยที่ a b แล้วก็ตัว x เนี่ยนะครับเป็นเมทริกซ์ทั้งหมดเลยนะครับก็ขนาดของ a b กับ x ตัวนี้นะครับก็สมมุติให้เป็นขนาดที่เหมาะสมนะครับก็คือสามารถทำการคูณอะไรได้เรียบร้อยนะครับให้หาค่าของเมทริกซ์ x ซิว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับก็เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้คุณสมบัติทั้งหลายแหละที่เราได้ว่าไปเมื่อกี้นะครับอันดับแรกนะครับผมก็ทำการจัดรูปทางด้านขวามือตรงนี้ก่อนนะครับผมก็จะได้ว่า a inverse นะครับคูณอยู่กับ bx แล้วก็ inverse นะครับจะเท่ากับ a inverse b กำลัง3แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2เนี่ยนะครับกรณีนี้เราไม่สามารถจะกระจายเลขชี้กำลังเข้ามาข้างในได้นะครับเพราะว่าเมทริกซ์มันไม่มีคุณสมบัติการสลับที่นะครับดังนั้นเราจะต้องใช้นิยามนะครับเราก็จะได้กลายเป็น a inverse b กำลัง3นะครับคูณอยู่กับ a inverse b กำลัง3แบบนี้นะครับเสร็จแล้วมันมี a inverse ทั้งสองข้างนะครับผมก็เอา matrix A เนี่ยนะครับคูณทั้งสองข้างของสมการนะครับทำให้เราได้ว่า bx แล้วก็ inverse นะครับจะเท่ากับ b กำลัง3คูณอยู่กับ a inverse แล้วก็ b กำลัง3นะครับถัดมานะครับเราก็ตอนนี้เรามีตัวนี้ inverse นะครับผมก็ทำการใส่ inverse ซ้ำเข้าไปทั้งสองข้างนะครับ inverse ของ inverse นะครับก็จะได้ออกมากลายเป็นตัวเดิมนั่นเองนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น bx นะครับก็จะเท่ากับ inverse ของก้อนนี้นะครับก็อันนี้-1สามารถกระจายเข้ามาข้างในได้นะครับสำหรับ-1เนาะก็คือ inverse นะครับสามารถกระจายเข้ามาข้างในได้แต่ว่าออเดอร์จะต้องสลับอันนี้จากหน้าไปหลังก็ต้องเป็นหลังมาหน้านะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น b กำลัง-3แล้วก็ a inverse แล้วก็ inverse นะครับแล้วก็ b ยกกำลัง-3นะครับจริงๆ b กำลัง-3นี่ก็คือ b กำลัง3แล้วก็ทั้งหมด inverse นั่นเองนะครับซึ่ง a inverse inverse นะครับก็คือตัว a นั่นเองนะครับดังนั้นผมขอเขียนเป็น b กำลัง-3 a แล้วก็ b กำลัง-3นะครับเสร็จแล้วตัวนี้ข้างหน้าเนี่ยนะครับมันมี b อยู่1ตัวนะครับดังนั้นผมเอา b inverse คูณเข้าไปทั้ง2ข้างคูณเข้าไปข้างหน้านะครับดังนั้นผมก็เลยได้ออกมากลายเป็น x เท่ากับ b ยกกำลัง-4 a แล้วก็ b ยกกำลัง-3แบบนี้นะครับผมก็จะได้ค่า x ออกมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมรู้ว่า matrix A matrix B หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับการแก้สมการหา matrix X ตรงนี้นะครับก็แค่แทนค่าลงไปในสูตรตัวนี้ได้เลยนะครับ